ก่อนจะฉีดวุ้นเจลาตินนะคะให้นำเจลาตินที่แช่เย็นไว้ 8-10 ชั่วโมงออกมาพักก่อนค่ะให้นิ่มๆสักนิดหนึ่งนะคะถอดจากตู้เย็นปุ๊บมาฉีดปั๊บก็จะแตกค่ะในส่วนของนมสีให้ดูดเศษเซรินนะคะแล้วก็ใส่หัวเข็มเบอร์18เอาไปแช่ในน้ำเย็นค่ะซึ่งอยู่ในแก้วน้ำทรงสูงแช่ให้ท่วมเซรินแบบนี้เลยนะคะก่อนจะฉีดสีทุกครั้งค่ะต้องมาทดสอบก่อนว่าใช้ได้หรือยังนะคะถ้ายังเป็นน้ำใสๆใช้ไม่ได้ค่ะต้องเป็นวุ้นสักนิดแบบนี้นะคะแล้วพอฉีดไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มเป็นน้ำใสๆอีกครั้งก็กลับไปแช่เย็นใหม่ค่ะถ้าพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มต้นฉีดเจลาตินกันเลยค่ะในช่วงนี้มาฉีดวุ้นเป็นดอกมะลิลากันค่ะเริ่มต้นนะคะให้เราหงายเข็มขึ้นค่ะเอาด้านหัวตัดออกนะคะเอาด้านที่เป็นสันเข้าหาตัวเรากดเข็มลงไปกดเข็มลงไปแล้วก็ฉีดแช่ไว้นิดนึงนะคะแล้วก็ดึงเข็มขึ้นมาค่ะกดเข็มลงไปกดแช่ไว้นิดนึงดึงเข็มขึ้นมาฉีดเข็มลงไปนะคะกดแช่ไว้นิดนึงแล้วก็ดึงเข็มขึ้นมาดอกมะลิลาก็จะมีประมาณสัก 5-6 กลีบนะคะเราก็ฉีดสีขาวลงไปก่อนค่ะจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาฉีดสีที่เป็นโคนของดอกมะลิลากันนะคะก็คือเราจะฉีดสีเหลืองค่ะก่อนฉีดสีเราก็ต้องเทสีก่อนนะคะจากนั้นก็ฉีดสีเหลืองค่ะหงายเข็มเหมือนกันแต่ว่าเราจะฉีดสีเหลืองเฉพาะบริเวณโคนกลีบดอกเท่านั้นนะคะก็ฉีดซ้ำไปที่เดิมค่ะจุดเดิมนะคะบริเวณโคนดอกของดอกมะลิลาค่ะค่อยๆฉีดลงไปเฉพาะโคนดอกเท่านั้นนะคะให้ออกเป็นสีเหลืองๆค่ะจะได้ดูสวยเป็นธรรมชาตินะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพอพลิกกลับขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะนี่ค่ะก็จะเห็นว่าโคนกลีบดอกก็จะเป็นสีเหลืองๆนะคะก็จะเหมือนกับดอกมะลิลาที่โคนดอกก็จะเป็นสีเหลืองหน่อยๆนะคะจากนั้นค่ะเราก็ฉีดเพิ่มนะคะอยากจะมีดอกเพิ่มแล้วก็ฉีดเพิ่มด้วยวิธีการเดิมคือหงายเข็มขึ้นกดเข็มลงไปฉีดแช่ไว้นิดนึงแล้วก็ดึงเข็มขึ้นมากดแช่ไว้นิดนึงดึงเข็มขึ้นมากดแช่ไว้นิดนึงดึงเข็มขึ้นมานะคะก็จะมีประมาณ 5-6 กลีบค่ะดอกมะลิลานี้เราจะหงายเข็มขึ้นนะคะในขณะที่ดอกอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะคว่ำเข็มลงนะคะเราก็จะฉีดไปเรื่อยๆนะคะอาจจะใส่โคนกลีบดอกไปเรื่อยๆหรือว่าฉีดทีเดียวแล้วก็ค่อยมาใส่โคนกลีบดอกทีหลังก็ได้อันนี้ทำให้ดูอีกครั้งนึงนะคะใส่โคนกลีบดอกสีเหลืองค่ะฉีดสีเหลืองไปที่บริเวณโคนดอกนะคะฉีดซ้ำไปที่เดิมค่ะกับที่เราฉีดกลีบดอกเอาไว้นะคะแต่ว่าเราจะฉีดเฉพาะบริเวณโคนเท่านั้นค่ะให้ดูเป็นสีที่เป็นธรรมชาตินะคะของดอกมะลิลามาดูกันอีกครั้งนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่ามี2ดอกแล้วนะคะต่อไปเราก็ทำเพิ่มเรื่อยๆค่ะทำกลีบดอกให้ลายล้อมรอบโดมของเราเลยนะคะหงายเข็มขึ้นจะเห็นได้ว่าเข็มเนี่ยเราจะงอหน่อยๆด้วยนะคะงอที่บริเวณปลายเข็มค่ะกดเข็มลงไปฉีดแช่ทิ้งไว้ดึงเข็มขึ้นมากดเข็มลงไปฉีดแช่ทิ้งไว้ดึงเข็มขึ้นมากดเข็มลงไปฉีดแช่ทิ้งไว้แล้วก็ดึงเข็มขึ้นมาทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนเต็มพื้นที่ค่ะเห็นไหมนะคะว่าง่ายมากเลยกดเข็มลงไปฉีดแช่ทิ้งไว้ดึงเข็มขึ้นมากดเข็มลงไปฉีดแช่ทิ้งไว้ดึงเข็มขึ้นมาวิธีการง่ายๆมากเลยนะคะทำไปเรื่อยๆค่ะจนครบพื้นที่เลยนะคะแล้วเราก็ค่อยมาเติมโคนดอกไม้นะคะพอทำเสร็จแล้วเราก็ฉีดใบค่ะเป็นสีเขียวรอบๆแบบนี้นะคะฉีดใบก็ให้หงายเข็มขึ้นเหมือนกันค่ะกดเข็มลงไปฉีดสีแล้วก็ฉีดแช่ทิ้งไว้แล้วก็ดึงเข็มขึ้นมานะคะใช้หลักการเดียวกันเลยฉีดให้ทั่วนะคะฉีดให้รอบๆบริเวณกลีบดอกทุกกลีบเลยค่ะแล้วเราก็จะได้ดอกมะลิลาที่สมบูรณ์แบบเรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วค่ะ